ต้นมะม่วงหักนะครับ1 ต้นนะครับก็มายืนกินกอไผ่นะครับแล้วก็มาเล่นครับมีรอยกินข้าวเขาด้วยนะครับผมข้าวออกรวงแล้วนะครับผมก็กินไม่เยอะครับผมนี่ครับมาเล่นตรงนี้นะครับผมเละเลย เป็นสระนะครับข้างสระของสาธารณะแล้วก็มาถูต้นไม้ตรงนี้นะครับไม่มีรอยกินเลยนะครับตรงนี้วันนี้เรามาดูรอยที่แม่ขันนะครับเข้ามานะครับมาประเมินความเสียหายนะครับนี่ครับเขาเข้ามาในสวนของชาวบ้านนะครับผมเข้ามาในสวนของชาวบ้านก็มาดึงต้นกล้วยนะครับนี่ครับกินต้นกล้วยของชาวบ้านนะครับผมก็เสียหายเยอะพอสมควรนะครับนี่ครับมาล้มต้นกล้วยก็เข้ามาในสวนนะครับนี่ต้นกล้วยหลักฐานก็ยังอยู่นะครับยังครบ1 ต้นนะครับเวลาจะนับต้นกล้วยมาก็ต้นกล้วย1 ต้นแล้วนะครับนี่ครับเข้ามาตรงนี้ตามรอยมาเรื่อยๆนะครับก็เขาแวะเข้ามานะครับเดินข้างทางมานี่ครับต้นกล้วยก็มาดึงต้นกล้วยตรงนี้ล้มอีก2 ต้นนะครับ1 2 3 ต้นนะครับมีอยู่3 ต้นนะครับผมนี่ตรงนี้นี่ครับกล้วยหอม2 3แล้วก็มาดึงกินก้านมะพร้าวนะครับหักก้านมะพร้าวครับแต่ก็ไม่กินนะครับหักก้านมะพร้าวตรงนี้แล้วก็เดินออกมานะครับนี่ครับมาอยู่ตรงนี้นะฮะก็มากินต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยและก้านมะพร้าวตรงนี้นะครับผมโอ้โหต้นกล้วยตรงนี้ก็น่าจะหมดไป1 ต้นนะครับผมน่าจะหมดไป1 ต้นครับต้นมะม่วงหักนะครับ1 ต้นนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูอีกนะครับตามไปดูอีกว่าจะไปตรงไหนบ้างนะครับนี่ยังไม่ทันได้ถามเจ้าของเขาเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาเจ้าของเขานะครับผมว่าจะไปมาอีกทางออกอีก1 ต้นครับกี่ต้นละคนนี้1 2 3 4 5 6นี่ครับ6 ต้นนะครับผมของชาวบ้านนะครับโอ้โหก็เสียหายเยอะพอสมควรนะครับไม่รู้ว่าจะเสียคะแนนกี่คะแนนนะครับผมโอ้แล้วเขาก็มาตรงนี้นะครับมาทางเละเลยนะฮะข้ามมาก็มาดึงกอไผ่นะครับกินหน่อไม้นะครับนี่รอยหน่อไม้นะครับผมหน่อไม้ที่แม่ขันกินนะครับผมนี่เป็นของอาจารย์นะครับเป็นครูสอนนักเรียนนะครับผมก็เขาออกมาตรงนี้นี่รอยเขามาเขาก็มาออกตรงนี้นะครับผมข้ามลวดหนามมาตรงนี้นะครับทางเละเลยทีเดียวนะครับนี่ครับเขาไปตรงนี้นะครับก็มายืนนี่ครับหลักฐานของเขาอยู่ตรงนี้นะครับคืออึของเขาอยู่ตรงนี้ก็ไปตามทางนะครับตรงนี้เราตามไปดูครับออกมาแหล่งที่2นะครับตรงที่2ที่ดึงความเสียหายของชาวบ้านนะครับผมก็มายืนกินกอไผ่นะครับแล้วก็มาเล่นมีรอยกินข้าวเขาด้วยนะครับผมข้าวออกรวงแล้วนะครับผมก็กินไม่เยอะครับผมนี่ครับกินไม่เยอะครับ
กินนิดเดียวนะครับผมก็น่าจะได้1 กำมัดนะครับหนึ่งกำนะครับผมประมาณนี้นะครับถ้ารวบรวมกันที่ควานหลายเคยเกี่ยวข้าวนะครับก็น่าจะได้1 มัดนะครับผมนี่ครับก็อยู่ตรงนี่ครับตรงที่เขาทำประปาแต่ก่อนเนาะเป็นสระประปาเก่านะครับผมเดี๋ยวควานหลายพาไปดูตรงที่เขาไปนะครับผมก็จะเดินไปตามข้างทางมาอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้รอบหนองนะครับผมดูแล้วตรงที่เสียหายก็เขาจะเดินมาตามทางมาตรงนี้ครับผมก็ไม่ลงข้าวนะครับตรงนี้เขาไม่กล้าลงที่นานะครับเพราะว่ากลัวจะติดลมนะครับผมครับทีแรกเขาก็คงจะมาตรงนี้นะครับผมก็ไม่กล้าไปนะครับผมเขาจะเดินมาตรงนี้แล้วไม่กล้าไปก็กลับคืนมานะครับกลับเข้ามาคืนแล้วก็ไปตามฝั่งหนองนะครับฝั่งหนองน้ำนี่คือเจ้าอีกเจ้าหนึ่งติดกันนะครับผมก็เขาจะเข้ามาตรงนี้นะครับผมลงมานี้นี่คือมาลงนิดนึงนะครับมาลงนิดนึงก็จะดึงกินข้าวตรงนี้ข้าวยังไม่ออกรวงนะครับข้าวตั้งท้องอยู่นะครับดึงกินนิดเดียวนะครับผมก็มีอีกนะครับ3 จุดนะครับผมตรงนี้มีอยู่3 จุดก็มีตรงนี้อีกนะครับนี่มาดึงกินตรงนี้นะครับก็กะว่าจะลงแล้วนะครับลงไปนิดนึงนะครับก็ลอยดึงกินนะครับผมนี่ก็ไม่กว้างนะครับผมไม่กว้างแต่ก็ของชาวบ้านเขาเสียหายเหมือนเดิมอ่ะเนาะเราก็ต้องถามเจ้าของเขาดูก่อนนะครับแล้วก็มาเล่นนี่ครับมาเล่นตรงนี้นะครับผมเละเลย เป็นสระนะครับข้างสระของสาธารณะแล้วก็มาถูต้นไม้ตรงนี้นะครับไม่มีรอยกินเลยนะครับตรงนี้แม่ขันแม่ขันก็จะกลับคืนออกไปนะครับนี่รอยเขาออกไปนะครับผมกลับคืนออกไปที่นู่นนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปถามเจ้าของกันนะครับผมว่าความเสียหายนะครับจะเยอะจะมากจะน้อยขนาดไหนนะครับผมเราก็จะไปบอกเจ้าของเขานะครับผมเราไม่ทิ้งนะครับเราไม่ทิ้งนะครับเราก็รับผิดชอบให้อยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูนะครับไปถามหาเจ้าของกันนะครับแล้วก็จะไปเคลียร์นะครับการเสียหายจะกี่บาทกี่คะแนนนะครับผมความเสียหายจะกี่คะแนนนะครับผมแล้วก็จะพาควานลิงไปถามเจ้าของเขานะครับผมเดี๋ยวรอชมในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมถามเจ้าของเขาก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแม่ไปก่อนครับสวัสดีนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม